สำหรับนักลงทุนสายเน้นสร้างกระแสเงินสดประจำพอร์ตหรือกลุ่ม Income Investor นะครับกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเสาสัญญาณ และสายใยแก้วนำแสงขนาดยักษ์กองนี้เพิ่งส่งรายงานงบการเงินไตรมาส 2ออกมาสดๆร้อนๆเลยใช่ค่ะแล้วก็มาพร้อมเซอร์ไพรส์ด้วยถูกต้องครับพร้อมประกาศจ่ายเงินปันผลที่0.14 บาทต่อหน่วยซึ่งถ้าคิดเป็นอัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือ Dividend Yield เนี่ยมันสูงระดับเกือบ9%ต่อปีเลยนะครับคำถามคืออะไรคือป้องประการความมั่นคงเบื้องหลังกระแสเงินสดรอบนี้คือถ้าเรามองผ่านๆหลายคนอาจจะโฟกัสแค่ตัวเลขปันผลที่เกือบ9%แล้วก็จบใช่ไหมคะแต่ว่าการจะเจาะลึกข้อมูลชุดนี้เนี่ยเราต้องมองทะลุตัวเลขลงไปถึงระดับรากฐานของสินทรัพย์เลยค่ะหมายความว่าต้องไปดูไส้ในของเขาเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะเราเพื่อไม่ให้ต้องเดากันให้เหนื่อยนะคะสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้คือกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต 3BBIF ค่ะฮะคือสินทรัพย์แกนหลักของเขาเนี่ยเป็นโครงข่ายสายใยแก้วนำแสงหรือ optical fiber cables ที่มีความยาวรวมกันแบบมหาศาลถึง 1.68 ล้านคอกิโลเมตรเลยนะคะโอ้1,600,000 กว่ากิโลเมตรเลยเยอะมากค่ะซึ่งถ้าให้เห็นภาพรวมเนี่ยความมั่นคงของกองทุนนี้ไม่ได้มาจากแค่ความต้องการใช้อินเทอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะคะแต่มันมาจากการมีสัญญาเช่าระยะยาวที่คอยล็อกรายได้เอาไว้อะค่ะผนวกกับตัวเร่งปฏิกิริยาที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยก็คือการรีไฟแนนซ์หนี้ที่เข้ามาปลดล็อกต้นทุนทางการเงินขนาดใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวขอเบรกตรงนี้นิดนึงพอพูดถึงสายใยแก้วนำแสงหรือสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะยุคนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ 5G หรือว่าอินเทอร์เน็ตไร้สายกันหมดแล้วใช่ไหมครับหลายคนคิดแบบนั้นค่ะนั่นสิครับทำไมเราถึงยังต้องมานั่งตื่นเต้นกับไอ้สายเคเบิลที่ฝังอยู่ใต้ดินหรือแขวนอยู่บนเสาไฟอยู่อีกคือสินทรัพย์พวกนี้มันไม่ถูกเทคโนโลยีใหม่ๆ disrupt ไปแล้วแหละครับอันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่คลาสสิกมากเลยนะคะคือเวลาเราใช้ 5G บนมือถือเนี่ยสัญญาณไร้สายมันวิ่งแค่จากมือถือเราไปถึงเสาสัญญาณที่ใกล้ที่สุดเท่านั้นแหละค่ะไม่ได้ยิงยาวเข้าเซิร์ฟเวอร์เลยเหรอครับไม่ใช่ค่ะพอข้อมูลมหาศาลพวกนั้นไปถึงเสาปุ๊บมันต้องอาศัยเส้นเลือดใหญ่ในการลำเลียงข้อมูลกลับไปยังศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ค่ะซึ่งเส้นเลือดใหญ่ที่ว่านั้นก็คือสายใยแก้วนำแสงนี่เองค่ะคือยังไงก็ต้องพึ่งสายอยู่ดีใช่ค่ะยิ่งเราใช้ 5G ความเร็วสูงเท่าไหร่หรือว่าใช้ AI ประมวลผลหนักแค่ไหนทราฟฟิกหลังบ้านก็ยิ่งต้องพึ่งพาสายไฟเบอร์ออปติกที่มีความจุสูงขึ้นเท่านั้นค่ะมันคือกระดูกสันหลังของโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมเลยนะคะโอเคภาพชัดเลยครับงั้นผมขอเปรียบเทียบแบบนี้ได้ไหมกองทุน 3BBIF ก็เหมือนกับเราเป็นเจ้าของทางด่วนสายหลักของประเทศไม่ว่าสงครามค่ายมือถือจะห้ำหั่นกันดุเดือดแค่ไหนใครจะจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมยังไงก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้บริการทุกค่ายก็ต้องเอาทราฟฟิกข้อมูลมาวิ่งบนทางด่วนของเราอยู่ดีแล้วเราก็เก็บค่าผ่านทางไปเรื่อยๆถูกไหมครับเป๊ะเลยค่ะและเพื่อจะดูว่าทางด่วนสายนี้เก็บค่าผ่านทางได้เป็นกอบเป็นกำแค่ไหนนะคะเราต้องมากางตัวเลขเชิงประจักษ์จากรายงานผลประกอบการไตรมาส 2ล่าสุดกันดูค่ะได้เลยครับผมเตรียมตัวเลขมาพอดีว่ามาเลยค่ะคือถ้าเราดูรายได้รวมจากการลงทุนหรือ total investment income จะอยู่ที่ 1,871.8 ล้านบาทแต่ไฮไลท์ที่น่าสนใจจริงๆมันไปอยู่ที่รายได้จากการลงทุนสุทธิหรือ net investment income ครับซึ่งทำได้สูงถึง 1,612.2 ล้านบาทเลยตรงนี้แหละค่ะที่เป็นคีย์สำคัญใช่ครับแล้วตรงนี้แหละที่ผมมีข้อสงสัยคือผมแอบไปดูข้อมูลย้อนหลังมาถ้ารายได้รวมมันลดลงนิดหน่อยเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนทำไมรายได้จากการลงทุนสุทธิถึงยังยืนระยะทะลุ 1,600 ล้านบาทได้แบบสบายๆล่ะครับในเมื่อรายได้ต้นทางลดลงกำไรสุทธิมันก็ควรจะหดตามไปด้วยใช่ไหมครับคำตอบของเรื่องนี้คือประสิทธิภาพในการคุมต้นทุนค่ะคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนมีการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายทางการเงินค่ะเรื่องรีไฟแนนซ์ที่เกริ่นไว้ตอนแรกใช่ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะขยี้ประเด็นนี้กันต่อแน่นอนแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะในงบไตรมาส 2เนี่ยมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่สะดุดตามากๆเลยค่ะตัวไหนครับมันคือการเปลี่ยนแปลงในสินทรัพย์สุทธิจากการดำเนินงานค่ะตัวเลขนี้พุ่งขึ้นไปแตะ 4,212.8 ล้านบาทเลยนะคะเดี๋ยว 4,200 กว่าล้านบาทนี่มันไม่ใช่ตัวเลขเล็กๆเลยนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยกองทุนเขาแอบไปขายสินทรัพย์อะไรมาหรือเปล่าทำไมจู่ๆถึงมีเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้โผล่เข้ามาในงบได้ไม่ได้ขายเลยค่ะ คือต้องอธิบายกลไกทางบัญชีตรงนี้ก่อน ตัวเลขนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นกำไรจากการเปลี่ยนแปลงมูลค่ายุติธรรมหรือ fair value ค่ะ อ่าฮะ ซึ่งมันเป็นรายการที่ไม่ใช่เงินสดหรือ non cash item นะคะ พูดง่ายๆ คือผู้ประเมินราคาอิสระเขาเข้ามาประเมินมูลค่าโครงข่ายสายใยแก้วนำแสงนี้ใหม่ โดยอิงจากแบบจำลองกระแสเงินสดในอนาคตหรือ DCF ค่ะ ครับผม แล้วเขาก็พบว่ามูลค่าปัจจุบันของสินทรัพย์มันเพิ่มขึ้น มูลค่าประเมินก็เลยถูกปรับขึ้นไปสะท้อนความเป็นจริงค่ะ ถ้าอย่างนั้นในฐานะนักลงทุนสายรับปันผล ผมขอตั้งคำถามแบบกำปั้นทุบดินเลยนะครับ ได้ค่ะว่ามาเลย คือกำไรทางบัญชีที่ไม่ได้เป็นเงินสดแบบนี้มันเอามาจ่ายเป็นเงินปันผลให้ผมไม่ได้นี่ครับเพราะมันยังไม่ได้กลายเป็นเงินสดจริงๆถ้างั้นผมจะต้องดีใจไปทำไมกับตัวเลข 4,200 ล้านบาทนี้แหละครับ เป็นคำถามที่นักลงทุนหลายคนสงสัยมากเลยค่ะ คือจริงอยู่ที่เราเอาตัวเลขนี้มากินมาใช้ในวันนี้ไม่ได้นะคะ แต่มันมีความหมายในเชิงโครงสร้างทางการเงินอย่างมากเลยค่ะ ยังไงครับ การที่มูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเนี่ย มันแปลว่าผู้เชี่ยวชาญระดับสถาบันเขามองเห็นความมั่นคงของกระแสเงินสดในอนาคตที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ต่อสินทรัพย์ หรือ debt to asset ratio ของกองทุนลดลงโดยอัตโนมัติเลยค่ะ อ๋อ พอหนี้เท่าเดิม แต่สินทรัพย์โตขึ้น สัดส่วนหนี้มันก็เลยดูน้อยลง ถูกต้องค่ะ ซึ่งความแข็งแกร่งของงบดุลตรงนี้แหละที่ช่วยเพิ่มอำนาจต่อรอง ในการไปเจรจาขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ อ่าฮะเข้าใจแล้วครับ มันเหมือนเรามีบ้านที่ราคาประเมินสูงขึ้น เครดิตเราก็ดีขึ้นตามไปด้วย ใช่เลยค่ะ ทีนี้พอเรามีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่แข็งแกร่ง สิ่งที่ตามมาก็คือการจัดสรรผลประโยชน์ครับ ไตรมาสนี้ 3BBIF ประกาศจ่ายเงินปันผลที่ 0.14 บาทต่อหน่วย อืม ซึ่งเมื่อตีความออกมาเป็นอัตราผลตอบแทนเงินปันผล หรือ Dividend Yield สะสมเนี่ย มันจะเหวี่ยงตัวอยู่ในกรอบร้อยละ 8.5 ถึง 9.0 ต่อปีเลย ถือว่าสูงมากนะครับในยุคนี้ สูงค่ะยิวระดับเกือบ9%นี่แหละค่ะคือเสน่ห์หลักของเขาเลย แต่สิ่งที่ทำให้กระแสเงินสดก้อนนี้มันมีความเสถียรเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขผลประกอบการอดีตนะคะ แล้วมันคืออะไรครับ มันเป็นปัจจัยเชิงโครงสร้างที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นค่ะ นั่นก็คือการปรับโครงสร้างหนี้หรือ debt refinancing วงเงินกู้ยืมประมาณ 10,000 ล้านบาทค่ะ อ๋อ ที่บอกว่าได้ลดดอกเบี้ยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ กองทุนสามารถเจรจาหั่นอัตราดอกเบี้ยลงมาได้จากร้อยละ 6.9 เหลือเพียงร้อยละ 3.5 ต่อปีเลยนะคะ ช้าก่อนครับ คือผมฟังแล้วมันดูง่ายเกินไปนิดนึง ในโลกความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเราเดินเข้าไปหาธนาคารแล้วบอกว่า พี่ครับ ผมขอลดดอกเบี้ยบ้านจาก 6.9% เหลือ 3.5% นะ ธนาคารที่ไหนเขาจะยอมครับ ก็จริงค่ะ กองทุนเขามีอำนาจต่อรองอะไรไปบีบให้ธนาคาร ยอมหั่นรายได้ตัวเองลงทั้งครึ่งหนึ่งแบบนี้ครับ เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ คือธนาคารไม่ได้ใจดีหรอกนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของการประเมินความเสี่ยงใหม่ หรือ repricing risk ค่ะ อืม หมายความว่าความเสี่ยงมันลดลงเหรอครับ ลองนึกภาพตามนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอุตสาหกรรมโทรคมนาคมในบ้านเรามีการควบรวมกิจการครั้งใหญ่ใช่ไหมคะ ใช่ครับท่าใหญ่ควบรวมกัน สิ่งนี้ทำให้ผู้เช่าหลักของกองทุน ซึ่งก็คือบริษัทโทรคมนาคมนั่นแหละ มีความแข็งแกร่งทางการเงินเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยค่ะ ความเสี่ยงที่ผู้เช่าจะเบี้ยวหนี้มันก็ลดลงไป แทบจะเหลือศูนย์ในมุมมองของธนาคารเลยนะคะ อ๋อ พอคนเช่ารวยขึ้น แข็งแกร่งขึ้น โอกาสชักดาบก็ไม่มี ถูกต้องค่ะ ประกอบกับโครงสร้างงบดุลของกองทุนที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ ธนาคารก็เลยยินยอมที่จะลดดอกเบี้ยลงมา ให้สอดคล้องกับความเสี่ยงที่ต่ำลงค่ะ ฟังดูสมเหตุสมผลเลยครับ พอความเสี่ยงของลูกหนี้ลดลง ดอกเบี้ยก็ต้องถูกลงตามกลไกตลาด ซึ่งถ้าเราคำนวณตัวเลขง่ายๆนะครับ ค่ะ ภาระดอกเบี้ยที่ลดจากปีละประมาณ 762 ล้านบาท ลงมาเหลือแค่ราวๆ 364 ล้านบาทเนี่ย ส่วนต่างเกือบ 400 ล้านบาทต่อปีตรงนี้มันคือเงินสดเน้นๆที่ไม่ต้องจ่ายออกไปเลยนะครับ ใช่ค่ะ หายใจคล่องขึ้นเยอะ มันก็ย่อมไหลกลับมาเป็นอัพไซด์ให้กับกำไรสุทธิ แล้วก็เปิดทางไปสู่การรักษาฐานเงินปันผลให้แข็งแกร่งต่อไปถูกไหมครับ เราจะยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นค่ะ ป้อมประกันที่ว่านี่คืออะไรครับ มันคืออายุสัญญาเช่าค่ะ 3BBIF มีสัญญาเช่าหลักกับผู้ให้บริการโทรคมนาคมรายใหญ่ ซึ่งเป็นสัญญาที่ลากยาวไปอีก 10 กว่าปีข้างหน้าเลยนะคะ โห อีก 10 กว่าปีเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ การล็อกสัญญายาวระดับนี้เนี่ยมันคือการสร้างเกราะป้องกันความผันผวนชั้นดีเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนะครับ การล็อกค่าเช่ากันยาวๆอีก 10 กว่าปีข้างหน้าเนี่ย
ในสัญญาเช่าระยะยาวแบบนี้ มันมีกลไกป้องกันเรื่องของเงินเฟ้อไหมครับ อืม เพราะว่าค่าเงิน10 ปีข้างหน้ากับวันนี้มันไม่เท่ากันแน่ๆก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งตอนนั้นอาจจะแพงกว่านี้เยอะเลย มีกลไกป้องกันแน่นอนค่ะ คือโครงสร้างสัญญาเช่านี้เนี่ยมีการผูกเงื่อนไขการปรับขึ้นค่าเช่าตามดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI เอาไว้ด้วยค่ะ อ๋อ ปรับตามเงินเฟ้อว่างั้น ใช่ค่ะ โดยมีกรอบอยู่ที่ร้อยละ0 ถึง 3ต่อปีค่ะ เดี๋ยวนะครับกรอบร้อยละ0 ถึง 3 แปลว่าถ้าเกิดปีไหนเงินเฟ้อพุ่งไปร้อยละ5 หรือ 6 กองทุนก็ปรับค่าเช่าขึ้นได้เต็มที่แค่ร้อยละ3เองสิครับ แบบนี้กองทุนก็เสียเปรียบสิ มองในมุมนั้นก็มีส่วนจริงค่ะ แต่มันคือกลไกแบบเพดานหรือแคปและมีพื้นหรือฟลอร์ด้วยนะคะ เอาไว้แชร์ความเสี่ยงเหรอฮะ ใช่ค่ะ เพื่อแชร์ความเสี่ยงกันระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่าค่ะ ในปีที่เงินเฟ้อพุ่งสูง กองทุนอาจจะไม่ได้ปรับค่าเช่าขึ้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามเงินเฟ้อแต่ในทางกลับกันนะคะ ครับ ในปีที่เศรษฐกิจฝืดเคืองมากๆ หรือเกิดเงินเฟ้อกองทุนก็ยังถูกการันตีค่าเช่าขั้นต่ำมาไว้ค่ะ ไม่ให้รายได้หดหายไป มันเป็นการแลกอัพไซด์เล็กน้อยกับความแน่นอนของกระแสเงินสดค่ะ อืม ซึ่งสำหรับ Income Investor แล้ว ความแน่นอนคือหัวใจสำคัญที่สุดเลยค่ะ เห็นภาพเลยครับ แลกความหวือหวาเพื่อเอาความชัวร์ดีกว่า ทีนี้พอภาพรวมของปัจจัยพื้นฐานมันออกมาในรูปแบบนี้ ทางสถาบันการเงินหรือว่าบรรดานักวิเคราะห์เขามีมุมมองต่อ 3BIF ยังไงบ้างครับ จากการรวบรวมมุมมองของสถาบันการเงินชั้นนำนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยยังคงให้คำแนะนำในระดับถือหรือโฮไปจนถึงซื้อหรือบายค่ะ ก็ยังมองบวกอยู่ ค่ะ ปัจจัยหลักที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือความน่าดึงดูดของ Dividend Yield ที่ร้อยละ 8.5 ถึง 9.0 นี่แหละค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจและอยากชวนวิเคราะห์ต่อคือเรื่องของราคาเป้าหมายค่ะ มันมีความขัดแย้งกันเหรอครับ คือเมื่อกางแบบจำลองการประเมินมูลค่าหรือพวก DCF และ DDM ของแต่ละสำนักออกมา เราพบว่ากรอบราคาเป้าหมายมันกว้างมากเลยค่ะ กว้างแค่ไหนครับ กว้างแบบว่ามีตั้งแต่กลุ่มที่ให้ไว้ต่ำสุดที่ 6.00 บาท ขยับขึ้นมาโซนกลางๆที่ 7.00 ถึง 7.20 บาท แล้วก็มีบางค่ายที่มองทะลุไปถึงกรอบบนสุดที่ 8.70 บาทต่อหน่วยเลยค่ะ โอ้โห ตั้งแต่ 6 บาทไปจนเกือบ9 บาท ช่องว่างตรงนี้มันกว้างเกินไปนะครับเนี่ย ใช่ค่ะกว้างมาก การที่นักวิเคราะห์มองต่างกันเกือบ 3 บาท หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ราวๆ 40 ถึง 50% เลย มันไม่ใช่แค่การปัดเศษทศนิยมแล้วล่ะครับ มันต้องมีสมมุติฐานอะไรบางอย่างที่มองกันคนละโลกเลย อะไรคือจุดที่ทำให้โมเดลเหล่านี้มองมูลค่าต่างกันขนาดนี้ครับ เป็นจุดสังเกตที่จับประเด็นได้ดีมากเลยค่ะ คือความแตกต่างหลักๆ เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่กระแสเงินสดในปัจจุบันเลยนะคะ แล้วมันอยู่ตรงไหนครับ มันไปอยู่ที่สมมุติฐานหลังหมดสัญญาระยะยาว ในอีก 10 กว่าปีข้างหน้าต่างหากล่ะค่ะ อ๋อ มองอนาคตไกลๆต่างกัน ใช่ค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะว่า เมื่อสัญญาเช่าหลักสิ้นสุดลง สถาบันที่ให้ราคาเป้าหมายสูงๆแถว 8.70 บาท เขาอาจจะมองว่าโอกาสที่ผู้เช่ารายเดิมจะต่ออายุสัญญามีสูงมากค่ะ หรือไม่ก็อาจจะมองว่ากองทุนยังมีศักยภาพในการหารายได้ต่อ สินทรัพย์ก็เลยยังมีมูลค่าซากเหลืออยู่ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ นั่นคือกลุ่มที่มองโลกในแง่บวกค่ะ แล้วคนที่ให้ราคา 6 บาทล่ะครับ เขามองเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น คนที่ให้ราคากรอบล่าง เขาใช้สมมุติฐานแบบอนุรักษ์นิยมขั้นสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดขนาดไหนครับ คือเขาตัดความเสี่ยงเรื่องอนาคตทิ้งทั้งหมด โดยให้มูลค่าสินทรัพย์หลังจบสัญญาในอีก 10 กว่าปีข้างหน้าเนี่ยเป็นศูนย์ไปเลยค่ะ คือประเมินว่าจบสัญญาปุ๊บกองทุนแยกย้ายไม่มีรายได้เข้ามาอีกเลยค่ะ เดี๋ยวนะครับ ตีมูลค่าหลังจบสัญญาเป็นศูนย์เนี่ยนะ สายใยแก้วตั้งล้านกว่ากิโลเมตร มันไม่ได้ระเหยกลายเป็นไอไปในอากาศนะครับ เพราะมันหมดสัญญา มันก็ยังเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้ตั้งอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอครับ อ่ะฮะ ทำไมถึงตีเป็นศูนย์ล่ะครับ มันมองโลกในแง่ร้ายเกินไปหรือเปล่า คือจริงอยู่ที่สายไฟเบอร์มันไม่ได้หายไปไหนค่ะ แต่มูลค่าของโครงสร้างพื้นฐานมันไม่ได้อยู่ที่ตัวสายนะคะ แต่อยู่ที่ว่าใครจะมาเช่าสายต่างหากค่ะ จริงด้วย ในโลกโทรคมนาคมยุคใหม่ที่มีผู้เล่นรายใหญ่เหลือแค่ไม่กี่รายเนี่ยอำนาจการต่อรองหรือ bargaining power มันไปตกอยู่ที่ฝั่งผู้เช่าเต็มๆเลยค่ะ อ๋อ พอคนเช่าน้อยราย เขาก็เป็นคนคุมเกม ใช่ค่ะ นักวิเคราะห์กลุ่มนี้เขามองว่าต้นทุนในการหาผู้เช่ารายใหม่มารับช่วงต่อโครงข่ายขนาดมหึมาแบบนี้มันยากมาก และเทคโนโลยีสายไฟเบอร์ในอีก 10 กว่าปีข้างหน้า ก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นแบบอื่นแล้วด้วย ครับ
การตีมูลค่าระยะยาวเป็นศูนย์เนี่ยจึงเป็นการจำกัดความเสี่ยงหรือ downside risk ให้สะท้อนออกมาในราคาเป้าหมายที่ 6 บาทค่ะ อ๋อ อ๋อ ชัดเจนเลยครับ ศูนย์ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าของมันพังหรือสูญสลาย แต่แปลว่าศักยภาพในการสร้างกระแสเงินสดมันมีความไม่แน่นอนสูงมากๆ เขาเลยเลือกที่จะไม่ตีมูลค่ามันเข้ามารวมในราคาปัจจุบันนี้เอง ใช่แล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองจากโมเดลปัจจัยพื้นฐาน มาดูกราฟเทคนิคหรือร่องรอยการซื้อขายของนักลงทุนในตลาดกันบ้าง กรอบแนวรับแนวต้านมันกำลังบอกอะไรเราครับ ค่ะ คือผมมองที่หน้ากระดานตอนนี้เนี่ยราคามันดูเหมือนจะเกาะติดหนึบอยู่แถวๆ6 บาทกว่าๆนี่คือตลาดกำลังขีดเส้นใต้ไว้หรือเปล่าครับว่าต่ำกว่านี้ฉันไม่ยอมแล้วนะ ถูกต้องเลยครับ พฤติกรรมราคาบนกระดานมันสะท้อนสมมติฐานแบบอนุรักษ์นิยมที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้เลยครับ ในเชิงกลยุทธ์นะคะ เราประเมินโซนฐานแนวรับสำคัญหรือซัพพอร์ตโซนแรกไว้ที่บริเวณ 6.25 ถึง 6.40 บาทค่ะ โซนนี้คือจุดที่นักลงทุนสายรับปันผล จะเริ่มรู้สึกว่าอัตราผลตอบแทนมันดึงดูดใจ จนต้องเข้ามาสะสมแล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดตลาดแพนิคหรือมีข่าวร้ายแรงๆล่ะครับ แนวรับสุดท้ายอยู่ตรงไหน ถ้าหากมีแรงเทขายหนักๆจากปัจจัยภายนอกนะคะ โซนแนวรับความปลอดภัยสูงหรือ Margin of Safety จะอยู่ที่บริเวณ 6.00 ถึง 6.10 บาทค่ะ ซึ่งมันไปตรงกับเป้าหมายต่ำสุดของนักวิเคราะห์พอดีเลย ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่สอดคล้องกับโมเดลราคาเป้าหมายต่ำสุดพอดี โอกาสที่จะหลุดโซนนี้ลงไปลึกๆ จึงมีค่อนข้างจำกัดมากค่ะ แล้วถ้ามองในมุมกลับกันล่ะครับ ถ้าตลาดเริ่มเชื่อมั่นมากขึ้น ด่านเลือกที่ราคาต้องฝ่าไปให้ได้อยู่ตรงไหนครับ สำหรับกรอบแนวต้านสำคัญ ด่านแรกสำหรับการรีบาวจะอยู่ที่บริเวณ 6.80 ถึง 700 บาทค่ะ ครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้และมีแรงซื้อสนับสนุนหนาแน่นพอนะคะ แนวต้านเป้าหมายถัดไปจะขยับขึ้นไปที่โซน 7.20 ถึง 7.50 บาทเลยค่ะ ซึ่งก็คือระดับราคาเป้าหมายค่าเฉลี่ยของหลายๆ สถาบันนั่นเองค่ะ โอเคครับ ถือว่าครบถ้วนและลึกซึ้งมากๆ วันนี้เรามาขมวดปมทั้งหมดของการวิเคราะห์ครั้งนี้กันดีกว่า สรุปแก่นสำคัญเลยก็คือ 3BBIF คือเครื่องจักรผลิตกระแสเงินสดชั้นดีเลย ที่มีเงินปันผลระดับเกือบ9%คอยค้ำยันพอร์ตเอาไว้ การปรับโครงสร้างหนี้ล่าสุดที่หันดอกเบี้ยลงไปได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย และเพิ่มช่องว่างให้กำไรสุทธิหายใจได้โล่งขึ้นเยอะเลยครับ ใช่ค่ะ เป็นข่าวดีที่ส่งผลบวกชัดเจนมาก และท่ามกลางสัญญาเช่าระยะยาวที่คอยเป็นเบาะรองรับความผันผวนเนี่ยสินทรัพย์ตัวนี้จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความสม่ำเสมอ ในยุคที่ตลาดหุ้นผันผวนแบบคาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับ เห็นด้วยเลยค่ะสำหรับสาย cash flow ถือว่าตอบโจทย์ ครับก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ ผมอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนที่ส่งเข้ามาผ่านฟีเจอร์ Super Thanks มากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการสนับสนุนของทุกท่าน ไม่ว่ามากหรือน้อย มันคือเสบียงชั้นดี และเป็นกำลังใจสำคัญ ที่ขับเคลื่อนทีมงานเบื้องหลัง และมดงานกัลยาณมิตรของเราทุกคน ให้มีแรงในการขุดคุยข้อมูล สกัดแฟกต์แน่นๆ มาเสิร์ฟให้ทุกคนแบบนี้ต่อไปครับ เป็นพลังให้พวกเราจริงๆค่ะ และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมมูนิตี้ของเรา ผมมีประเด็นชวนคุยครับ คุณคิดว่าเงินปันผลระดับ 0.14 บาทต่อหน่วย หรือยิวเกือบ 9% ของ 3BBIF ในราคานี้ มีความน่าดึงดูดใจสำหรับการถือยาว เพื่อสร้างกระแสเงินสดแค่ไหน พิมพ์แสดงความคิดเห็น หรือแชร์กลยุทธ์ของคุณไว้ในกล่องข้อความด้านล่างได้เลยนะครับ พวกเราตั้งตารออ่านทุกมุมมองเลย แล้วก็ก่อนจะจากกันจริงๆนะคะ มีอีกหนึ่งมิติที่เป็นโจทย์ข้อใหญ่สำหรับนักลงทุนสายรับปันผลทุกคน ที่ต้องนำไปพิจารณาในโมเดลส่วนตัวเลยค่ะ เรื่องอะไรครับ ยังมีเรื่องที่ต้องระวังอีกเหรอ คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานจะได้รับสิทธิประโยชน์ การยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับเงินปันผลเป็นเวลา 10 ปีนับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนค่ะ ใช่ครับ เป็นข้อดีที่หลายคนชอบมาก แต่ว่าสิทธินั้นเนี่ยบัดนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ และจะเริ่มถูกหักภาษีณที่จ่ายในอัตรา10%ในปีปฏิทินหน้าเป็นต้นไปค่ะ โอ้โห เดี๋ยวหักภาษี 10% แปลว่าเงินที่เข้ากระเป๋านักลงทุนจริงๆ มันจะลดลงไปจากยิวเกือบ 9% ที่เราคุยกันมาตลอดทางนะสิครับ นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย ใช่ค่ะ
นี่คือปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อกระแสเงินสดสุทธิในมือนักลงทุนโดยตรงเลยนะคะคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคบคิดกันต่อก็คือข่าวเรื่องการหมดอายุยกเว้นภาษีนี้ตลาดได้รับรู้และสะท้อนปัจจัยเชิงลบนี้ลงไปในราคาซื้อขายที่อยู่แถวๆ6 บาทกว่าในปัจจุบันจนหมดสิ้นแล้วหรือยังน่าคิดครับหรือตลาดยังไม่ได้ price in สิ่งนี้เข้าไปอย่างเต็มที่นี่คือการบ้านชิ้นสำคัญสำหรับการบริหารความเสี่ยงของทุกท่านเลยค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน